ได้ไปเดี๋ยวได้ไปเอาอยู่ทางนู้นเยอะครับมันกตีวายลุงนี่แหละระวังมันหมดไอเดียหัวนั่นนะที่หน้าตัวใหญ่นักแต่เราอะไรวะกระดองมันโดนอะไรนะเป็นรอยฮะถ่ายรูปเลยต่ออะไรนั่นถ่ายชัดเลยกระดองมันโดนอะไรเป็นรอยเหรอไม่รู้ติดนานเลยเจออีกแล้วครับผมเต่าติดอวนภูเก็ตไม่มันเป็นค่านั้นโลกมาเลยเลยค่านะเสียตาจิลุกแบงก็ยังแบงนะขึ้นเลยมันนี่เลย